พ่วงสัญญาณระหว่างแอมป์ 2 บอร์ดนะครับวงจรเริ่มต้นที่ ZK HT21 3G Channel Sub Bass ต่อไปหาลำโพง 6.5 นิ้ว 4 โอห์ม 350 วัตต์ Platinum X ลำโพงเสียงกลางด้านซ้ายต่อเข้า Apple 4.5 นิ้ว 4 โอห์ม 50 วัตต์ขนานกับทวิตเตอร์เสียงแหลม HK 2 นิ้ว 4 โอห์ม 20 วัตต์ขั้นด้วยคาปาซิเตอร์ 3.3 ไมโคร 50 โวลต์ที่ขั้วบวกนะครับลำโพงกลางแหลมด้านขวาของ HT21 ก็ต่อสเปคเดียวกันกับเสียงด้านซ้ายนะครับต่อสัญญาณ Subwoofer Audio Out จากบอร์ด HT21 มาเข้าบอร์ด ZK 3002ที่ Audio Input